นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมจักรวรรดิอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ขนาดที่เขาบอกว่าพระอาทิตย์ไม่เคยตกดินเนี่ยล่มสลายไปได้ยังไงสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์วิวค่ะพูดถึงหนึ่งในจักรวรรดิที่ใหญ่มากๆของโลกเรานี่นะคะก็คือจักรวรรดิอังกฤษแน่ๆเพราะว่านี่คือจักรวรรดิที่ยึดตรงนั้นยึดตรงนี้เป็นภัยคุกคามเรื่องการล่าอาณานิคมไปทั่วโลกนะคะถึงขนาดเคยมีคำกล่าวบอกว่าจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยเป็นจักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินก็เพราะว่าถึงพระอาทิตย์จะตกดินที่ลอนดอนกี่โมงอะไรยังไงก็ตามมันต้องมีดินแดนสักที่หนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษในโลกเนี้ยที่พระอาทิตย์มันขึ้นอยู่คือเขามีอาณานิคมทั่วโลกแบบทั่วโลกจริงๆอะและตอนนั้นจักรวรรดิเขาก็คือใหญ่ถึงขนาดที่ว่ายึดพื้นที่ไปประมาณ1 ใน 4ของโลกแล้วก็มีประชากรอยู่ภายใต้ปกครองประมาณ400 ล้านคนนะคะคำถามคือจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมทุกวันนี้มันถึงลดลงจนเหลือแค่แบบเกาะจิ๋วๆเกาะเดียวแล้วก็อาจจะที่อื่นอีกนิดหน่อยแต่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบแต่ก่อนแน่ๆวันนี้วิวหาคำตอบมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังนะคะว่าจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยล่มสลายได้ยังไงเราต้องมาดูก่อนค่ะว่าแล้วจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันขึ้นมาได้ยังไงคืออังกฤษเนี่ยนะคะแต่เดิมเขาก็เป็นพื้นที่บริเวณเกาะบริเตนเกาะอะไรของเขาอยู่ตรงนั้นแหละทีนี้ก่อนหน้าศตวรรษที่15-16เนี่ยการเมืองในอังกฤษมันไม่นิ่งค่ะคือเขามีสงครามดอกกุหลาบแย่งชิงราชบัลลังก์กันอะไรกันจนสุดท้ายเนี่ยสงครามดอกกุหลาบจบไปปุ๊บเข้ามาในสมัยของราชวงศ์ทิวดอร์ที่เหมือนเอาดอกกุหลาบ2 สีรวมกันเป็น1เรียบร้อยละในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่8ผู้มีเมียมากมายนั้นในพาร์ทของการเมืองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยจักรวรรดิเราเนี่ยจะมั่นคงแข็งแรงถ้าเรามีกองทัพเรือที่แข็งแรงก็เลยลงเงินไปกับกองทัพเรือค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยถึงจะลงเงินไปกับกองทัพเรือกับอะไรแต่ตอนนั้นอังกฤษก็ยังเป็นรองสเปนกับโปรตุเกสนะคะซึ่งพวกนั้นนี่คือเขาแทบจะยึดครองโลกตอนนั้นแหละเขาเดินเรือกันไปข้ามไปจนทวีปนู้นทวีปนี้แบ่งเขตพื้นที่กันเรียบร้อยว่าสเปนเอาฝั่งนี้ไปโปรตุเกสเอาฝั่งนั้นไปส่วนเฮนรี่ที่ไปมีปัญหาเรื่องการแต่งงานเรื่องอะไรก็เพราะว่าความพยายามจะแต่งงานกับเมียแรกที่เป็นสเปนนี่แหละคืออยากได้เรื่องกองทัพเรือเรื่องอะไรนี่นะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะผลลัพธ์การลงเงินของเฮนรี่ไปนี่นะคะมันมาผลิดอกออกผลเต็มๆในสมัยลูกของเฮนรี่ที่8ค่ะนั่นก็คือควีนอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษนะคะเมื่อกองเรืออังกฤษนี่นะคะสามารถเอาชนะกองเรืออาร์มาดาที่แข็งแกร่งมากๆของสเปนได้เป็นการประกาศศักดาทางทะเลเลยว่าเฮ้ยสเปนเธอเคยเจ๋งมาก่อนเหรอตอนนี้อังกฤษมาแล้วจ้าซึ่งเราจะเห็นเหตุการณ์นี้ได้นะคะจากรูปของควีนอลิซาเบธที่เราคุ้นๆกันนั่นแหละถ้าสังเกตข้างหลังจะเห็นว่ามันมีรูปเรือรูปอะไรอยู่นั่นแหละเขาประกาศศักดาว่าฉันชนะฉันวาดรูปเอาไว้แล้วอยู่เบื้องหลังฉันเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนำไปสู่การที่อังกฤษเนี่ยสามารถขึ้นบกไปที่อเมริกาได้แล้วก็ไปสร้างอาณานิคมแห่งแรกตรงนั้นได้นะคะเมื่อปี 1607 ค่ะอย่าลืมว่าคนที่ไปเจออเมริกาจริงๆไม่ใช่อังกฤษเลยนะคะเป็นพวกแบบสเปนโปรตุเกสอะไรเขาไปแย่งกันตรงนั้นอยู่นะทีนี้ด้วยความที่แรกเริ่มมาเนี่ยนะคะอังกฤษเนี่ยไม่ได้มาทางการทหารเรือตั้งแต่ต้นค่ะสเปนกับโปรตุเกสเขามาก่อนอังกฤษเนี่ยตอนที่เริ่มสร้างกองเรือของตัวเองก็เลยพยายามใช้การค้าเป็นหลักเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกที่ที่สามารถใช้กำลังทหารได้ไงเนื่องจากคนอื่นเขาสร้างอิทธิพลไปหมดละอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้กลยุทธ์ผ่านบริษัทหนึ่งที่เรารู้จักชื่อกันดีนั่นก็คือ British East India Company บริษัทอินเดียตะวันออกนะคะเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะค้าขายกับต่างชาติออกมาทางแบบ East ออกมาทางตะวันออกแต่เป็นบริษัทค้าขายที่มีกองเรือมีอำนาจของตัวเองมีทหารของตัวเองสามารถไปสร้างอาณานิคมไปเรียกเก็บเงินจากอาณานิคมได้ค้าขายวันไหนก่อนทุกคนมีทหารขนาดนี้คือมันชัดมากสำหรับเราทุกวันนี้ว่าอังกฤษเนี่ยเอาบริษัทการค้าบังหน้าแล้วสิ่งนี้คือปูทางไปสู่ว่าไปค้าขายกับใครก็ไปยึดเขาเป็นอาณานิคมในที่สุดแล้วจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยเขาก็ไปสร้างความชอบธรรมของตัวเองด้วยสิ่งที่เรียกว่าภาระของคนขาวเขามองว่าฉันเป็นคนขาวฉันเป็นคนที่ซีวิไลซ์กว่าฉันควรจะเผยแผ่ความซีวิไลซ์ให้กับพวกเธอทั้งหลายที่ไม่ได้ซีวิไลซ์เท่าฉันและอังกฤษตอนนั้นก็ใช้แนวคิดนี้ใช้อะไรไปชนะสงคราม7 ปีอีกอะไรอีกสุดท้ายเขาสามารถทั้งครอบครองแคนาดาขยายอำนาจในอินเดียมากขึ้นอิทธิพลของอังกฤษในเวทีโลกตอนนั้นก็เลยแน่นแบบปึกเลยนะทุกคนซึ่งอาณานิคมของอังกฤษหลักๆยุคนั้นก็จะเป็นบริเวณที่เป็นสหรัฐอเมริกาปัจจุบันนี่แหละค่ะมีอาณานิคมอยู่ถึง13อาณานิคมด้วยกันแต่จักรวรรดิอังกฤษนี่นะคะมาเจอกับปัญหาใหญ่ครั้งแรกเลยก็คือในปี 1776 ค่ะเมื่อ13รัฐอาณานิคมนั้นเขาจับมือกันแล้วก็ประกาศเอกราชหลังจากเจอเหตุการณ์แบบปาร์ตี้น้ำชาที่บอสตันไปอะไรไปที่วิวเคยเล่านะคืออเมริกาเขาโดนเก็บภาษีเยอะอะไรเยอะเขาก็เลยบอกอังกฤษบอกฉันไม่ทนและฉันจะแยกละพอเจอเหตุการณ์แบบนั้นไปอังกฤษก็เป๋เพราะว่าเอาฉันเสียอาณานิค
คมดังนั้นนะคะจักรวรรดิอังกฤษยุคที่1ก็เลยเหมือนแบบจบไปแต่เขาไม่พอไงถึงจะเสียอเมริกาไปแล้วเขาก็มองว่าฉันยังควรมีอาณานิคมอยู่เขาก็เลยเหมือนเข้าสู่เฟสจักรวรรดิอังกฤษที่2คราวนี้เขาเล็งมาที่ใหญ่โตกว่าอเมริกาเยอะมีคนอยู่มาอย่างเยอะมีอารยธรรมมีอะไรคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเพราะว่าค้าขายกันมานานก็คือเล็งมาทางเอเชียภูมิภาคแปซิฟิกแล้วก็แอฟริกาค่ะแถมช่วงนั้นเนี่ยนะคะอังกฤษยังเจอเหตุการณ์ที่นโปเลียนแผ่อำนาจในยุโรปอีกช่วงนั้นอังกฤษก็เลยยิ่งล่าอาณานิคมใหญ่อะไรใหญ่เลยประมาณว่าไม่ได้ฉันจะปล่อยให้มีใครมาสั่นสะเทือนบัลลังก์ฉันแบบนโปเลียนแบบนี้ไม่ได้นะคะจนสุดท้ายอังกฤษบอกฉันไม่ต้องเนียนละฉันไม่ต้องเป็น British East India Company ละฉันล่าอาณานิคมเต็มที่เลยอินเดียใช่ไหมไม่ต้องค้าขายแล้วจ้ะปิติราชจ้ะสิงคโปร์เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมงั้นฉันตั้งสิงคโปร์เลยส่วนฮ่องกงของจีนใช่ไหมไม่เอามานี่ฉันอยากได้ดังนั้นช่วงปี 1815 ถึง 1914 นะคะก็เลยกลายเป็นยุคทองของอังกฤษในการล่าอาณานิคมเลยยึดตรงนั้นยึดตรงนี้ได้ทั่วโลกจนกระทั่งเขาได้รับฉายาว่าจักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินแบบที่วิวเล่าไปนั่นแหละจักรวรรดิอังกฤษตอนนั้นเนี่ยนะคะถือว่าเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดที่โลกเราเคยมีมาเลยนี่ยังไม่รวมพวกประเทศพวกแผ่นดินอื่นๆที่อังกฤษไม่ได้เข้าไปครอบครองโดยตรงนะแต่ไปมีอิทธิพลเหนือเขาทางการค้าการทูตคือไปกดดันเขาไม่ให้เขาขยับตัวไม่ว่าจะเป็นในจีนในอาร์เจนตินารวมถึงในสยามเองนะคือไม่ได้ยึดแต่ถามว่ากล้าตัดสินใจอะไรโดยไม่มองหน้าอังกฤษไหมก็ไม่กล้าทีนี้ทั้งหมดนี้ที่วิวเล่าไปมันคือการเกริ่นค่ะทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันล่มสลายลงมาได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เขาดูยุทธทุกอย่างได้หมดแล้วอะเรื่องราวนี้นะคะมันเริ่มต้นขึ้นเพราะว่าในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึงศตวรรษที่ 20 เนี่ยประชากรโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมจากการแพทย์ที่ดีขึ้นจากนู่นจากนี่นะดังนั้นจักรวรรดิอังกฤษก็มองว่าปกครองยากขึ้นละก็เลยมีการรวมอาณานิคมบางพื้นที่นะคะแล้วก็บอกว่าฉันให้เธอมีอำนาจปกครองตัวเองฉันจะได้จัดการเธอง่ายขึ้นซึ่งอาณานิคมเหล่านี้ก็จะมีแคนาดาออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์อังกฤษบอกว่าให้อิสระเพราะว่าเธอก็แทบจะเหมือนคนอังกฤษอยู่แล้ววัฒนธรรมอะไรเหมือนคือถ้าเราไปดูดีๆจะเห็นว่า3อาณานิคมเนี้ยมันไม่ใช่การควบคุมคนในพื้นที่แต่มันคือการส่งคนอังกฤษนั่นแหละไปอยู่แถวนั้นเขาก็เลยสร้างเป็นโครงการใหม่ขึ้นมาชื่อว่า British Commonwealth หรือว่าเครือจักรภพอังกฤษก็คือยังมีความสัมพันธ์กันในเชิงสัญลักษณ์อยู่เธอยังยอมรับกษัตริย์อังกฤษเป็นกษัตริย์ของตัวเองอยู่ยังเป็นประมุขแห่งรัฐอยู่นะในขณะเดียวกันอาณานิคมอื่นๆเนี่ยปัญหามันคืออะไรเกิดสงครามโลกครั้งที่1ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยอังกฤษก็ต้องเกณฑ์คนในอาณานิคมตัวเองไปช่วยรบทีนี้จากเดิมคนในอาณานิคมเนี่ยเขาก็อยู่ในบริเวณอาณานิคมของตัวเองมีอังกฤษปกครองเขาก็กลัวอังกฤษกันว่าอังกฤษเก่งจังเลยปกครองเบ็ดเสร็จนู่นนี่นั่นพอโดนเกณฑ์ไปรบปุ๊บได้ออกไปนอกประเทศตัวเองได้ไปเจอกับประเทศนู้นประเทศนี้ได้ไปรบกับพวกนั้นพวกนี้เขาก็รู้สึกว่าอังกฤษก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนี่นาแถมพาฉันไปรบเนี่ยก็ดูแลฉันไม่ได้ดีซะเท่าไหร่ดูทหารชาติอื่นสิเขาดูแลกันยังไงทำไมอังกฤษดูแลฉันแบบนี้ดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดกระแสต่อต้านอังกฤษที่ปกครองอาณานิคมของตัวเองเนี่ยขึ้นมาค่ะประกอบกับด้วยความเป็นอาณานิคมเนี่ยนะมันก็จะต้องมีใครบางคนในชาตินั้นๆน่ะที่อยู่ในระดับชั้นสูงแล้วสามารถไปเรียนต่อเมืองนอกได้นะคะเขาก็มีโอกาสได้ไปเรียนในยุโรปกันอะไรกันแล้วก็คนพบว่าแล้วทำไมฉันต้องอยู่ภายใต้อาณานิคมของเธอด้วยมันก็เลยเกิดกระแสเรียกร้องเอกราชในแต่ละอาณานิคมขึ้นมานี่แหละจนกระทั่งทำให้บางประเทศที่เคยอยู่ภายใต้อาณานิคมอังกฤษเนี่ยนะเริ่มประกาศเอกราชกันได้นะคะช่วงนั้นประเทศที่ประกาศเอกราชได้ก่อนเลยก็จะมีอัฟกานิสถานไอร์แลนด์ซึ่งไอร์แลนด์ตอนนั้นเนี่ยทำให้ไอร์แลนด์ใต้เนี่ยนะคะกลายเป็นรัฐอิสระและในขณะที่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยยังติดอยู่กับอังกฤษอยู่ส่วนอีกประเทศที่ประกาศเอกราชได้สำเร็จนะคะก็คืออียิปต์เพราะว่ามีประชาชนออกมาชุมนุมกันทั่วประเทศอะไรกันอังกฤษปราบได้แต่ควบคุมได้แบบไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์อังกฤษก็เลยบอกว่าฉันให้โอกาสเธอปกครองตัวเองแล้วกันแต่เธอยังถือว่าเป็นบริวารฉันอยู่นะแล้วคลองสุเอตเนี่ยฉันก็ยังคุมอยู่แล้วก็ยังแทรกแซงด้านการทหารกับการต่างประเทศของอียิปต์อยู่นะคะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาณานิคมต่างๆเนี่ยเริ่มต่อต้านอังกฤษกันรัวๆละภายนอกวุ่นวายภายในก็ไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าอังกฤษเนี่ยใช้เงินไปเยอะมากกับช่วงสงครามโลกครั้งที่1มันทำให้อังกฤษบอดจีนึกภาพคนที่ต้องการมีบริวารเยอะๆปกติมันต้องมีตังค์เยอะๆแล้วก็เอาไปเปย์บริวารเอาไปดูแลเอาไปจัดการเอาไปควบคุมใช่ไหมเนี่ยตัวเจ้านายเริ่มไม่มีเงินละจะเอาเงินที่ไหนไปจัดการอาณานิคมต่างๆคือแค่สงครามโลกครั้งที่1ก็เจอไปหนักละหลังสงครามโลกเจอ The Great Depression เศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกอีกอังกฤษจะเอาตังค์ที่ไหนไปบริหารและยังไม่ทันจะฟื้นจากสิ่งนี้มาได้เท่าไหร่เลยปรากฏว่าเกิดสงครามโลกครั้งที่2อีกซึ่งสงครามโลกครั้งที่2
เนี่ยทำให้อังกฤษจนแบบจนกรอบแบบของจริงเลยแถมตอนสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยนะตัวอังกฤษเองไม่ได้โดนอะไรเท่าไหร่หรอกแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยประเทศโดนโจมตีจากนาซีอย่างหนักหน่วงสงครามจบต้องมานั่งซ่อมประเทศอีกจะซ่อมเองก็ไม่มีตังค์ต้องไปกู้เงินจากอเมริกาแล้วคิดดูจะเอาเงินที่ไหนไปจัดการกับอาณานิคมที่กำลังลุกฮือกันแบบโอ้ยเต็มที่แบบฉันอยากได้เอกราชฉันอยากได้เอกราชดังนั้นสุดท้ายแต่ละประเทศมันก็เลยหลุดออกจากจักรวรรดิอังกฤษค่ะเล่าทุกเคสไม่ไหวแน่ๆเพราะว่าดินแดนเขาเยอะมากนะเอาเคสเด่นๆแล้วกันนะคะเริ่มจากอินเดียก่อนเลยอินเดียเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแหล่งทรัพยากรที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับอังกฤษนะจริงๆวิวเคยเล่าเรื่องเอกราชอินเดียแบบเต็มๆมาไว้แล้วสามารถไปฟังได้นะคะแต่ถ้าเล่าย่อๆตรงนี้ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคนในอินเดียคือไม่พอใจอังกฤษหนักมากทำให้มีกลุ่มผู้นำหลายต่อหลายกลุ่มเนี่ยลุกขึ้นมาเรียกร้องเอกราชกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของมหาตมะคานธีกลุ่มของเนรูกลุ่มของมูฮัมหมัดอาลีจินนาและแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็เรียกร้องเอกราชในแบบตัวเองแล้วก็ปะทะกันด้วยสุดท้ายอังกฤษเนี่ยไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อะไรได้คือทุกอย่างมันดูตีกันมั่วซั่วไปหมดอังกฤษก็เลยแบบบายจ้าฉันจัดการไม่ได้แล้วจำเป็นจะต้องคืนเอกราชให้กับอินเดียนะคะแล้วก็สะบัดก้นกลับไปเลยทิ้งปัญหาภายในประเทศอินเดียให้เขาแตกเป็นปากีสถานแตกเป็นอะไรกันซึ่งอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วเสียอินเดียไปก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเสียทั้งแหล่งทรัพยากรเสียทั้งอะไรต่ออะไรแล้วเสียจุดยุทธศาสตร์ที่เคยใช้คุมมหาสมุทรอินเดียไปด้วยเส้นทางการค้าขายอะไรก็คือโอพังพินาศแต่อย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าถึงจะเรียกร้องเอกราชไปหลุดออกจากจักรวรรดิอังกฤษแล้วแต่ปากีสถานกับอินเดียเนี่ยก็ยังเข้าร่วม Commonwealth นะคะยังอยู่ในเครือจักรภพอยู่ถัดไปที่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีอีกเคสสำคัญหนึ่งก็คือเคสพม่าที่ตอนแรกเนี่ยขอแยกตัวออกมาแล้วก็ยังอยู่ในเครือจักรภพอยู่แต่ว่าด้วยความที่ในพม่านี่แบบวุ่นวายมากอะไรมากสุดท้ายอังกฤษแบบว่าฉันช่วยไม่ได้แล้วฉันไม่อยากดูแลเธอแล้วก็เลยถอนตัวออกมาพม่าก็เลยได้ปกครองตัวเองแบบสมบูรณ์นะคะโดยที่ไม่ได้อยู่ในเครือจักรภพด้วยซ้ำส่วนอีกเคสหนึ่งก็จะเป็นพวกนิคมช่องแคบนะคะก็คือบริเวณที่เป็นมาเลเซียกับสิงคโปร์ปัจจุบันซึ่งเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะเป็นความขัดแย้งระหว่างอังกฤษกับพวกคอมมิวนิสต์มาเลตอนนั้นคอมมิวนิสต์ก็เคลื่อนไหวในป่าอยู่อังกฤษก็พยายามจะเข้าไปจัดการสุดท้ายก็เหมือนจำเป็นจะต้องแบบให้เอกราชไปแต่อังกฤษก็บอกว่าฉันจะยังมีบทบาทอยู่นะอะไรอยู่นะแต่ว่าอังกฤษก็ไม่สามารถจัดการความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาวมาลายูกับชาวจีนได้นะคะตรงนี้มันก็เลยแตกกันออกเป็น2กลุ่มก็คือกลายเป็นมาเลเซียกับสิงคโปร์ค่ะโดยที่ทั้ง2ประเทศเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้เครือจักรภพอยู่นะคะส่วนทางโลกอาหรับเนี่ยก็มีเคสดังๆก็คือเคสอียิปต์ที่ตอนแรกเนี่ยอังกฤษบอกว่าให้เอกราชแล้วแต่ยังจับเอาไว้แน่นๆอยู่ยังแบบยึดครองสุเอตอยู่อะไรอยู่ปรากฏว่าเขามีประธานาธิบดีนัสเซอร์ขึ้นมาแล้วประธานาธิบดีคนนี้ยึดครองสุเอตคืนปึ้งเข้าไปกลายเป็นวิกฤตครองสุเอตไปอะไรไปจนนานาชาติต้องมารุมมาตุ้มกันนะคะอังกฤษก็เลยจำเป็นจะต้องปล่อยมือค่ะส่วนในตัวแอฟริกาเองเนี่ยนะคะก็มีกบฏเกิดขึ้นหลายที่อย่างในเคนยาเนี่ยก็จะมีกบฏเมาๆเกิดขึ้นกลุ่มกบฏก็คือลุกขึ้นมาโจมตีเจ้าของที่ดินที่เป็นชาวยุโรปพวกใครที่แบบมันไม่ใช่ชาวแอฟริกันนะเขาก็โจมตีรัฐบาลอังกฤษตอนนั้นตอบโต้ด้วยความรุนแรงนะคะทหารลงอะไรลงจนมันกลายเป็นปัญหาเรื่องแบบสิทธิมนุษยชนแล้วมันทำให้ภาพลักษณ์อังกฤษในสายตาเวทีโลกคือพังพินาศมากมันก็เลยกลายเป็นเร่งกระบวนการให้แบบว่ามีคนออกมาเรียกร้องว่าปลดปล่อยแอฟริกาเถอะปลดปล่อยแอฟริกาเถอะจนกระทั่งเขาก็จำเป็นจะต้องปลดปล่อยอาณานิคมต่างๆในแอฟริกาไปนะคะและอาณานิคมขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายของอังกฤษในแอฟริกาเนี่ยก็คืออาณานิคมโรดีเซียใต้ค่ะที่ประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการไปในปี 1980 นะคะแล้วก็กลายมาเป็นประเทศซิมบับเวในปัจจุบันนั่นเองค่ะส่วนโซนอเมริกากับแคริบเบียนเนี่ยก็ทยอยประกาศเอกราชกันเหมือนกันอย่างจาเมกาบาร์เบโดสหรือว่าตรินิแดดแล้วก็โตเบโกนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยอังกฤษก็จะเน้นค่อยๆถ่ายโอนอำนาจแบบค่อยเป็นค่อยไปผ่านรัฐธรรมนูญท้องถิ่นแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลของตัวเองแถบนั้นก็เลยเหมือนไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าที่อื่นค่ะจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนจริงๆแล้วนานาชาติก็กดดันอังกฤษว่าให้ปลดปล่อยอาณานิคมได้แล้วเพราะว่าการเป็นจักรวรรดิการมีอาณานิคมเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์แบบโลกยุคใหม่ละแถมอังกฤษตอนนั้นก็ไม่ใช่มหาอำนาจแล้วมันเข้าสู่ยุคสงครามเย็นแล้วมหาอำนาจคืออเมริกากับโซเวียตที่เขาต้องการให้อังกฤษเนี่ยปล่อยมือจากประเทศนั้นประเทศนี้สักทีตัวเองเนี่ยจะได้เข้าไปมีอิทธิพลเหนือพวกประเทศต่างๆที่เพิ่งเกิดมาใหม่ได้นะคะจะได้เข้าไปแบบว่าสวัสดีประชาธิปไตยไหมสวัสดีคอมมิวนิสต์ไหมได้นะขณะเดียวกันนะคะ UN ก็ผลักดันเหมือนกันบอกว่าเธอต้องปลดปล่อยอาณานิคมได้แล้วมันไม่ได้เข้ากับบริบทโลกตอนนี้แล้วเธอไม่ใช่มหาอำนาจแล้วนะอังกฤษถึงจะจับมือกันไว้แน่นแค่ไหนถึงเวลาก็ต้องปล่อยไปอยู่ดีทำอะไรไม่ได้งั้นฉันทำโครงการนี้แล้วกันเป็นโครงการเครือจักรภพแห่งประชาชาติหรือ Commonwealth of Nations ที่ก็มีรากฐานมาจาก British Commonwealth เดิมนั่นแหละอังกฤษนี่ก็ทำได้แค่เสนอให้อดีตอาณานิคมต่างๆของตัวเองนะคะบอกว่าไหนๆเราก็เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนพวกเธอเข้ามาเป็นสมาชิกของเครือจักรภพไหมถ้าเธอเข้ามาเธอจะได้เบเนฟิตดังต่อไปนี้1 2 3 4ทั้งด้านการทูตการค้าวัฒนธรรมฉันจะรักเธอเหมือนกับที่เราเคยเป็น
ส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันนะซึ่งมันก็มีเบเนฟิตเยอะจริงนะคะหลายๆประเทศก็เลยเข้าไปอยู่ในเครือจักรภพค่ะทั้งที่เหมือนแบบว่าแตกหักกันออกมาแล้วนะคำถามคือแล้วยุคสมัยแห่งจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยสิ้นสุดลงแบบจริงๆเลยที่เขานับอย่างเป็นทางการกันเมื่อไหร่หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้จะต้องห่างไกลจากสมัยปัจจุบันมากแน่เลย198กว่าแน่ๆไม่ใช่นะคะมันจบสิ้นตอนปี1997ค่ะเมื่อเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ตอนนั้นนะคะหรือว่าคิงชาร์ลส์องค์ปัจจุบันเนี่ยแหละต้องเดินทางไปที่ฮ่องกงค่ะเพื่อไปส่งคืนฮ่องกงให้กับจีนหลังจากที่สิ้นสุดสัญญาเช่า99ปีนะคะแล้วจีนก็บอกว่าบายบายอังกฤษฉันไม่ให้เธออีกต่อไปแล้วเหตุการณ์นี้ก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่หลายๆคนก็จะถือว่านี่แหละคือสิ้นสุดยุคสมัยแห่งจักรวรรดิอังกฤษ British Empire ที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันในโอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะมีเรื่องนึงที่หลายคนน่าจะอยากรู้คือเรื่องของเครือจักรภพนะคะว่าแล้วที่บอกว่าแบบเหล่าอดีตอาณานิคมสมัครเข้ามากันเนี่ยปัจจุบันมีกี่ประเทศปัจจุบันนี้นะณวันที่อัดคลิปเนี่ยนะคะมีอยู่56ประเทศด้วยกันบางประเทศเองยอมรับกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขอยู่เช่นแคนาดาออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์บางประเทศก็จะมีประมุขหรือมีราชวงศ์ของตัวเองเช่นมาเลเซียบรูไนในขณะที่บางประเทศก็ถอดสถานะกษัตริย์ออกจากประเทศไปเลยแล้วก็ปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐซึ่งปัจจุบันเนี่ยความเครือจักรภพมันก็ไม่ได้มีความเป็นแบบว่าประเทศที่ฉันเคยปกครองเท่าแต่ก่อนละมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับประเทศที่อยู่ในองค์กรระหว่างประเทศมากกว่าคือคล้ายๆจะเริ่มไปหน้าตาเหมือน UN คล้ายๆจะเริ่มไปหน้าตาเหมือนอาเซียนเหมือน EU เหมือนอะไรมากกว่าละมันก็เลยทำให้หลายๆประเทศที่ไม่ได้เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษด้วยซ้ำก็สมัครเข้าไปนะคะยกตัวอย่างเช่นโมซัมบิกรวันดากาบองแล้วก็โตโกค่ะเพราะว่าอยากได้เบเนฟิตต่างๆไงอย่างอันนึงที่วิวเคยเห็นก็คือมีเพื่อนวิวเนี่ยเป็นคนบังคลาเทศทำช่อง YouTube เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเขาเคยมีโอกาสได้แบบบินไปรับรางวัลจากควีนอลิซาเบธที่2กับมือเลยนะคะแค่เพราะว่าเขาอยู่ในเครือจักรภพแล้วเหมือนแบบว่าถือว่าเป็นคนที่ทำประโยชน์ด้านการศึกษาให้แก่ประเทศในเครือจักรภพอย่างเงี้ยคือต่อให้ไม่ใช่คนอังกฤษแต่ก็ได้รับรางวัลนี้ในขณะที่ต่อให้เราจะทำด้านการศึกษาใหญ่โตแค่ไหนอยู่ในประเทศไทยเราก็จะไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเครือจักรภพเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสัมพันธ์อันดีมีทุนการศึกษามีอะไรของเขาวนๆอยู่ในเครือจักรภพนะคะหลายคนก็จะคิดว่างั้นเครือจักรภพมันน่าจะแข็งแกร่งมากไม่มีใครอยากออกแน่ๆไม่ใช่นะคะทุกคนตอนที่ควีนอลิซาเบธที่2สวรรคตไปเนี่ยมีหลายประเทศมากเริ่มกันว่าฉันยังอยากอยู่ในเครือจักรภพไหมมีการแบบว่าคุยกันอย่างจริงจังเลยว่าจะออกไหมหรือจะอะไรยังไงแล้วก็มีคนออกเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ